ซูซูกินะครับผมวินเทจรุ่นเก่าๆกันเลยเดี๋ยวให้ดูป้ายหน่อยป้ายซูซูกิเจแปนนะครับผมสภาพสวยเลยเดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับไม่มีอะไรมากตัวนี้ไม่มีแผลนะครับไม่มีรอยใหญ่สภาพเรียกว่าสวยงามนะครับผมคอสวยหลังสวยหลัง3 ชิ้นนะครับหลัง3 ชิ้นบิดก็แนบสนิทนะครับผมบิดสวยรอบขอบสวยงามโอเคครับขอบคุณครับ